รัสเซียกับยูเครนค่ะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนี้ก็จะเห็นว่าทางผู้นำยูเครนนั้นพยายามที่จะเรียกร้องให้ชาติตะวันตกส่งมอบอาวุธโดยเฉพาะระบบป้องกันภัยทางอากาศหรือว่ารวมไปถึงเรื่องของกระสุนนะคะแล้วก็งบประมาณต่างๆเนี่ยมาให้กับทางยูเครนแล้วก็ล่าสุดนี้เนี่ยกองทัพของยูเครนเนี่ยมีการรายงานเพิ่มเติมว่ามีการสกัดกั้นการโจมตีขีปนาวุธของรัสเซียอย่างน้อย21จาก 34 ลำนะคะมีการเรียกร้องจากผู้นำยูเครนว่าตอนนี้ต้องการที่จะให้พันธมิตรตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาส่งมอบระบบแพทริออตให้เร็วที่สุดส่วนเรื่องของการโจมตีสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยทางด้านของผู้นำรัสเซียบอกแบบนี้ค่ะว่าณวันนี้เองเนี่ยการที่กองทัพรัสเซียเน้นการโจมตีไปที่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนมากขึ้นนี่คือส่วนหนึ่งของกระบวนการในการกำจัดกองกำลังและก็เป็นขั้นตอนทำให้ยูเครนนั้นปลอดอาวุธขณะเดียวกันยังบอกด้วยว่าการที่โจมตีทางโครงสร้างพื้นฐานซึ่งเกี่ยวข้องกับพลังงานของยูเครนมันจะส่งผลกระทบต่อความราบรื่นในการดำเนินการของกองทัพแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าจะหลีกเลี่ยงการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนในช่วงฤดูหนาวแล้วก็มีการรายงานเพิ่มเติมนะคะบริษัท DTEK ซึ่งเป็นผู้ประกอบการด้านเอกชนพลังงานรายใหญ่ของยูเครนได้รับความเสียหายอย่างหนักจากการโจมตีของกองทัพรัสเซียเหมือนกับที่ยูเครเนโกบริษัทพลังงานแห่งชาติของยูเครนวันนี้ออกแถลงการค่ะขอให้ภาคประชาชนภาคธุรกิจเพิ่มความพยายามในการประหยัดการใช้พลังงานในช่วงเวลาค่ำค่ะในขณะที่ทางด้านพลเอกอเล็กซานเดอร์เซียสกี้นะครับผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนนั้นก็ออกมายอมรับนะครับว่าสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่แนวหน้าตอนนี้กำลังเกิดวิกฤตนะครับย่ำแย่ลงเนื่องจากว่าพวกเขาต้องเผชิญการโจมตีของรัสเซียจากหลายๆจุดจนทหารนั้นต้องล่าถอยออกจากหลายตำแหน่งในแคว้นโดเนตทางตะวันออกของประเทศนะครับรัสเซียนั้นกำลังพยายามอาศัยความได้เปรียบจากการมีกำลังคนและปืนใหญ่มากกว่าในการโจมตีทหารของยูเครนก่อนที่ยูเครนนั้นจะได้รับอาวุธยุทโธปกรณ์ล็อตใหม่จากสหรัฐอเมริกาซึ่งเพิ่งอนุมัติแพ็กเกจความช่วยเหลือทางทหารมูลค่า 61,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้อาวุธใหม่นั้นยังส่งไปไม่ถึงแนวหน้านะครับทางด้านพลเอกอเล็กซานเดอร์เซียสกี้นั้นยืนยันผ่านข้อความที่เขาโพสต์บนแอปพลิเคชัน Telegram เมื่อวันอาทิตย์ว่าทหารยูเครนนั้นต้องถอนกำลังออกจากบางพื้นที่ของแคว้นโดเนตที่พวกเขาสร้างเป็นแนวป้องกันเอาไว้หลังจากที่เสียเมืองอัฟดิฟกาให้รัสเซียเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาการต่อสู้ส่วนใหญ่นั้นเกิดขึ้นในการรอบเมืองชาซิฟยาฐานที่มั่นของฝ่ายยูเครนที่รัสเซียนั้นกำลังพยายามบุกไปให้ถึงหลังจากยึดเมืองอัฟดิฟกาได้แล้วทำให้ทหารยูเครนนั้นต้องตั้งแนวป้องกันใหม่ร่นเข้ามาทางตะวันตกมากขึ้นในบางจุดและกองพลต่างๆของกองทัพก็ต้องสับเปลี่ยนหมุนเวียนตำแหน่งกันเพื่อแทนที่ด้วยหน่วยที่ได้รับความสูญเสียไปก่อนหน้านี้เนี่ยครับก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 28 เมษายน 2567 ที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมของรัสเซียก็บอกว่าพวกของเขาสามารถยึดหมู่บ้านโนโวบักมูติฟกาซึ่งอยู่ห่างจากเมืองอัฟดิฟกาไปทางตอนเหนือราว 10 กิโลเมตรได้แล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยครับถ้าไปดูติดตามสถานการณ์ในแนวหน้าภาคตะวันออกนั้นเนี่ยนะครับรัสเซียจะยึดหมู่บ้านของยูเครนเนี่ยได้แทบจะทุกวันนะวันละ1หมู่บ้าน2หมู่บ้านแล้วก็ประกาศกันออกมาตอนนี้เนี่ยครับตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นยึดพื้นที่เพิ่มมาได้เนี่ยครับกว่า 500 ตารางกิโลเมตรแล้วก็นี่แหละครับกำลังมุ่งหน้าไปสู่เมืองชาซิฟยาซึ่งก็เป็นเมืองใหญ่เมืองทางยุทธศาสตร์ที่ยูเครนนั้นยังคงคุมอยู่แต่ถ้ารัสเซียยึดได้เมืองนี้เนี่ยครับก็นั่นก็หมายความว่าจะตัดเส้นทางการส่งกำลังทั้งหมดเนี่ยนะครับของยูเครนเข้าไปสู่เมืองโดเนตที่ทหารยูเครนนั้นยังคงปกป้องพื้นที่บางส่วนเอาไว้ได้ครับส่วนประเด็นที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะจากสหรัฐอเมริกาหรือว่าชาติตะวันตกนะที่ผู้นำยูเครนเนี่ยได้มีการเรียกร้องโดยเฉพาะระบบแพทริออตเนี่ยนะคะแล้วก็รวมไปถึงงบประมาณต่างๆทางด้านของพลเอกลอยด์ออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกามีการแถลงการว่าสหรัฐอเมริกาเตรียมที่จะมอบความช่วยเหลือทางทหารรอบใหม่ให้กับยูเครนเนี่ยเป็นวงเงิน 6,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเรียกว่ามากที่สุดนับตั้งแต่ที่มีการเปิดปฏิบัติการพิเศษระหว่างรัสเซียกับยูเครนและก็เป็นส่วนหนึ่งจากงบประมาณที่สภาคองเกรสเพิ่งอนุมัติให้เกือบ 60,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาด้วยกันแต่ว่าประเด็นเรื่องนี้เนี่ยนอกจากงบประมาณหรือว่าเงินช่วยเหลือแล้วเนี่ยยังมีการส่งกระสุนปืนใหญ่ระบบป้องกันภัยทางอากาศและก็ระบบต่อต้านอากาศยานแต่ว่าสำหรับระบบแพทริออตพลเอกลอยด์ออสตินบอกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีการดำเนินการให้เร็วที่สุดยังไม่มีการส่งมอบระบบนี้ในช่วงเวลานี้นั่นหมายความว่าอาวุธชุดใหม่ซึ่งยูเครนต้องการเนี่ยจะได้ไม่ครบชุดทำให้ผู้นำของยูเครนนะคะออกมาเรียกร้องว่าถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยส่งตัวระบบแพทริออตมาให้ก็เชื่อเหลือเกินว่าจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่สามารถชะลอการรุกคืบของรัสเซียได้แต่พอไปดูมูลค่าของระบบแพทริออตเนี่ยเรียกว่ามีราคาแพงมากอย่างแบตเตอรี่ชุดหนึ่งเนี่ยราคา 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ขีปนาวุธแต่ละลูกมีราคาเกือบ4 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือถ้าเกิดไปตีเป็นเงินไทยเนี่ยเกือบ150 ล้านบาทด้วยกันค่ะ ครับ ในขณะที่ทางด้านฝั่งของรัสเซียเองนั้นเนี่ยครับได้ออกมาเคลื่อนไหวนะครับในการที่จะตอบโต้สหรัฐอเมริกาหากว่าสหรัฐอเมริกานั้นยึดทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับที่ถูกอายัดกันเอาไว้นะครับเรื่องนี้เนี่ยครับล่าสุดนั้นเนี่ยทางด้านสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเนี่ยได้มีการผ่านร่างกฎหมายฉบับหนึ่งซึ่งเปิดทางให้รัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนยึดทรัพย์สินต่างๆของรัสเซียที่อยู่ตามธนาคารต่างๆของอเมริกาแล้วก็ถ่ายโอนไปให้แก่ยูเครนซึ่งเวลานี้เองเนี่ยครับทางด้านฝั่งของรัสเซียก็บอกว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายแล้วก็กระตุ้นให้พวกเขาสามารถที่จะดำเนินการแก้แค้นได้ในการตอบโต้สงครามของรัสเซียในยูเครนสหรัฐและพันธมิตรห้ามทำธุรกรรมกับธนาคารกลางและกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียรวมถึงอายัดทุนสำรองระหว่างประเทศของรัสเซียอยู่ในตะวันตกเนี่ยมูลค่ากว่า300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งส่วนใหญ่อยู่สถาบันการเงินต่างๆของยุโรปไม่ใช่อเมริกาขณะเดียวกันนั้นเนี่ยครับสมาชิกกลุ่มประชาธิปไตยหลัก7ชาติหรือว่า G7 เองนั้นเนี่ยครับก็กำลังทบทวนพิจารณาว่าพวกเขาจะสามารถทำอย่างไรกับทรัพย์สินทั้งหลายของรัสเซียที่อายัดเอาไว้ทางด้านดมิตรีเมดเวเดฟนะครับซึ่งเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินและปัจจุบันนั้นดำรงตำแหน่งประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติของรัสเซียก็ออกมาระบุนะครับว่ารัสเซียคงไม่อาจทำการตอบโต้ความเคลื่อนไหวยึดเงินทุนสำรองใดๆของสหรัฐในแบบเดียวกันดังนั้นพวกเขาจึงอาจต้องเลือกหนทางยึดอสังหาริมทรัพย์และเงินสดของพลเรือนและนักลงทุนสหรัฐอเมริกาในรัสเซียเพื่อให้สมน้ำสมเนื้อกันเหตุผลชัดเจนเราไม่มีทรัพย์สินแห่งรัฐของอเมริกาในนั้นรวมถึงเงินสิทธิ์ต่างๆและสินทรัพย์อื่นๆของสหรัฐในจำนวนที่มากพอเพราะฉะนั้นคำตอบเดียวคือมันต้องสมน้ำสมเนื้อกันเมดเวเดฟนั้นบอกว่าดังนั้นเราจึงกำลังพูดคุยกันเกี่ยวกับการยึดอสังหาริมทรัพย์ยกตัวอย่างเช่นการตัดสินโดยศาลต่อทรัพย์สินส่วนบุคคลที่ตั้งอยู่ในขอบเขตอำนาจของศาลรัสเซียนั่นก็คือประกอบไปด้วยเงินอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็สังหาริมทรัพย์อย่างเช่นกรรมสิทธิ์ต่างๆมันเป็นเรื่องที่มีความซับซ้อนนะครับเมดเวเดฟบอกว่าดังนั้นเนี่ยเราจะดำเนินการเนี่ยกับบรรดานักลงทุนของสหรัฐอเมริกาแล้วก็เราเคยรับประกันกับพวกเขาว่าจะไม่มีการล่วงละเมิดทรัพย์สินส่วนบุคคลของพวกเขาแต่สิ่งที่ไม่คาดหมายก็ได้เกิดขึ้นกับประเทศของเราดังนั้นเนี่ยครับเมื่อพวกเขาประกาศสงครามลูกผสมกับเราสิ่งนี้มันจำเป็นต้องมีการตอบโต้แล้วเขาบอกด้วยว่ามันต้องมีการปรับแก้กฎหมายในรัสเซียเพื่อเปิดทางให้กับการอายัดทรัพย์สินตามความต้องการของรัฐด้วยนะครับทางด้านเอลวิรานาบิอุลลีนาผู้ว่าการธนาคารกลางของรัสเซียก็ระบุนะครับว่ารัสเซียเองนั้นก็จะปกป้องผลประโยชน์ที่ชอบทำตามกฎหมายของพวกเขากรณีที่ทรัพย์สินนั้นถูกยึดแต่เธอนั้นไม่ได้เปิดเผยถึงยุทธศาสตร์และกลยุทธ์ในความเคลื่อนไหวเพื่อที่จะตอบโต้สหรัฐอเมริกาครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ